ตอนที่14ขอบคุณฉันสิเมื่อจบการประชุมภูสิตารีบเดินออกมาจากห้องประชุมด้วยอารมณ์โกรธบวกกับแสงแดดที่ร้อนจัดในยามบ่ายหญิงสาวโมโหเป็นอย่างมากที่ทุกคนทำเหมือนเธอเป็นหัวหลักหัวตอเป็นเพราะไม่สนับสนุนเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นพอมีข่าวอะไรก็เลยไม่บอกกันภูสิตาพึมพำในใจในขณะที่ยืนกอดอกอยู่ข้างเสาที่อยู่ไม่ไกลจากทางออกจากห้องประชุมโดยสีหน้าที่พร้อมจะเหวี่ยงได้ตลอดเวลาในขณะนั้นเองอาทิตย์ที่เดินตามเธอออกมาจากห้องประชุมก็ได้เดินเข้ามาหาหญิงสาวอย่างช้าๆเขาเดินเข้ามาเอามือประสานกันไว้ข้างหน้าคล้ายว่าทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะอย่างไรดีชายหนุ่มเข้าไปยืนอยู่ข้างหลังภูสิตาก่อนจะรวบรวมความกล้าผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้บอกคุณก่อนอาทิตย์พูดขึ้นก่อนที่ภูสิตาจะหันขวับมาด้วยความโมโหทุกคนทำเหมือนฉันเป็นหัวหลักหัวตอทำไมกันคะภูสิตาตะคอกเสียงใส่เขาด้วยความโกรธในขณะที่มือยังกอดอกอยู่ผมเองก็เพิ่งรู้เมื่อวานเองครับทุกอย่างมันกระทันหันมากจนผมไม่รู้จะบอกคุณล่วงหน้ายังไงดีผมขอโทษนะครับช่างมันเถิดค่ะยังไงก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วหลังจากนี้ขออย่าให้มีปัญหาอะไรก็พอปัญหาอะไรครับเขาถามกลับด้วยความสงสัยพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความอยากรู้แต่ทันใดนั้นเองนิพาที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องประชุมก็ได้เดินเข้ามาแทรกกลางระหว่างคนสองคนด้วยรอยยิ้มที่แอบสะใจคุยเรื่องร้านค้ากันอยู่หรือเปล่าคะรวมแจมด้วยคนนะเสียมารยาทภูสิตาเบือหน้าหนีพลางบ่นพึมพำเบาๆว่าไงนะนิพาบังเอิญได้ยินเข้าจึงเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นก็เสียมารยาทไงคะคนเขายืนคุยกันอยู่แต่มีคนเข้ามาแทรกนี่ใจเย็นๆก่อนครับทั้งคู่ที่นี่สภานะครับเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีก็ได้ค่ะนี่เห็นแก่คุณอาทิตย์สุดหล่อนะคะนิพาตอบกลับเสียงหวานพลางจับแขนที่มีกล้ามเป็นมัดๆของเขาเบาๆภูสิตาเห็นเช่นนั้นถือเบ้ปากด้วยความหมั่นไส้ก่อนจะพูดบางอย่างขึ้นฉันขอตัวก่อนนะคะเธอกำลังจะหันหลังกลับแต่นิพารั้งเอาไว้ซะก่อนเอ้าจะไปแล้วหรอคะยังไม่ได้คุยกันเลยนิพาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยในขณะที่อาทิตย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นสายหัวไปทางนิพาเบาๆเพื่อเป็นการบอกในมีอะไรคะภูชิตาหยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับมาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงรำคาญอันที่จริงคุณควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำนะคะที่ฉันช่วยให้เด็กของคุณได้มาขายของในพื้นที่ตรงนี้หญิงสาวทวงบุญคุณในขณะที่ผู้คนมากมายเริ่มเดินออกมาจากห้องประชุมเยอะแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงยืนคุยกันอยู่ด้วยเสียงที่เบาลงเพื่อไม่ให้สมาชิกท่านอื่นเข้าใจผิดว่ากำลังทะเลาะกันอยู่แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนที่เดินผ่านไปมาต่างก็รู้ดีว่าต้องมีเรื่องกันอีกเป็นแน่เพราะหลังจากประชุมเสร็จคู่นี้จะออกมาคุยกันต่อรอบนอกเสมอทำไมต้องขอบคุณด้วยคะในเมื่อฉันไม่ได้ขอให้คุณช่วยสักนิดมันเป็นเพราะสินค้าเธอมีคุณภาพมากกว่าแน่ใจหรอคะว่าไม่ต้องให้ใครช่วยถ้าฉันไม่พูดกับคุณธินกรให้เด็กนั้นก็คงไม่ได้มาเพิ่มเป็นร้านที่6หรอกค่ะนิพาพูดด้วยน้ำเสียงเยอะเย้ยเหยี่ยงผู้ชนะแล้วคุณทำแบบนี้ทำไมคะช่วยบัวทำไมหรือว่าคิดจะแกล้งอะไรเขาอีก อย่าคิดในแง่ร้ายนักสิคะฉันช่วยเพราะลูกค้าที่ผ่านไปมาเขาอยากให้มีร้านขนมหวานต่างหากเอ๊ะหรือฉันจะแกล้งเด็กนั่นเล่นๆคลายเครียดดีนี่ภูสิตากำลังจะเข้าไปจุโจมคู่ปรับเพราะหมดความอดทนแต่อาทิตย์ที่ยืนดูสถานการณ์อยู่ใกล้ๆก็ได้เข้ามาห้ามไว้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก่อนครับใจเย็นๆกันก่อนครับทั้งสองคนเขาปรามขึ้นด้วยเสียงเบาเพื่อไม่ให้คนที่เดินผ่านไปมาจับสังเกตได้ว่าทะเลาะกันอยู่ก็ได้ค่ะนี่ฉันกลับก่อนดีกว่าเห็นแก่คุณอาทิตย์หรอกนะคะนิพาพูดจบเธอก็เดินไปที่รถทันทีปล่อยให้ภูสิตายืนโมโหอยู่อย่างนั้นชายหนุ่มพยายามลูบไหล่เธอเบาๆให้ใจเย็นลงแต่ก็ได้ผลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นครั้นเมื่อภูสิตาเวลาของขึ้นแล้วจะลงยากอีกทั้งตอนนี้บัวเปรียบเสมือนเป็นคนของเธอไปแล้วเพราะจ๊ะจ๋ารักและสนิทกับบัวมากเธอจึงเห็นบัวเป็นเหมือนลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ฉะนั้นหญิงสาวจึงรู้สึกกังวลเพราะไม่รู้เลยว่านิพาคิดจะทำอะไรอยู่ถึงได้ช่วยเพิ่มรายชื่อให้บัวเป็นร้านค้าร้านที่ 6ผมว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าครับคนอื่นมองกันใหญ่แล้วค่ะภูสิตาตอบรับด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจากความคับแค้นใจทันใดนั้นเองหญิงสาวก็ได้เดินไปที่รถของเธอทันทีเธอเข้าไปนั่งอย่างที่นั่งคนขับส่วนอาทิตย์ก็ยืนมองดูเธออยู่ข้างนอกอย่างนั้นด้วยความเป็นห่วงที่ปนไปด้วยความสะใจเช่นเดียวกับนิพาภรรยาสุดที่รักของเขาแต่ถึงกระนั้นเขาก็อยากเล่นบทคู่จิ้นให้แนบเนียนเสียหน่อยทันใดนั้นเองอาทิตย์ก็ได้เปิดประตูรถเข้าไปพลางนั่งตรงเบาะหน้าข้างๆหญิงสาวที่กำลังฟุบอยู่กับพวงมาลัยพร้อมกับร้องไห้ด้วยความเจ็บใจไหวไหมครับให้ผมไปส่งดีกว่าไหมอาทิตย์ถามทันใดนั้นเองภูสิตาได้เงยหน้าขึ้นมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ฉันเหนื่อยเธอพูดพร้อมกับก้มลงไปฟุบอยู่กับพวงมาลัยอีกครั้งอาทิตย์ที่นั่งดูอยู่ตรงนั้นเขาถอนหายใจเบาๆก่อนจะเข้าไปปลอบไม่เป็นไรนะครับคุณนิพาเป็นแบบนี้ทุกครั้งคุณก็รู้แต่ฉันไม่ชอบเลยต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งหลังประชุมเสร็จเมื่อไหร่จะได้สงบสุขกันจริงๆสักทีเธอค่อยๆปาดน้ำตาทั้งสองข้างอย่างอ่อนแรงทันใดนั้นอาทิตย์ที่มองอยู่ก็อยากจะเล่นบทผู้ชายอบอุ่นขึ้นมาเขาเอื้อมเข้าไปสวมกอดภูสิตาอย่างอ่อนโอนตบหลังเธอเบาๆเพื่อเป็นการปลอบโยนร้องไห้ออกมาให้หมดเลยครับหลังจากนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่คุณยังมีผมอยู่เสมอนะชายหนุ่มพูดพร้อมกับเข้าไปสวมกอดหญิงสาวอย่างอบอุ่นแต่หลับหลังกลับแสยะยิ้มด้วยความเจ้าเล่ห์เช่นเดียวกับนิพาภรรยาสุดที่รักของเขาแต่ถึงกระนั้นเขาก็อยากเล่นบทคู่จิ้นให้แนบเนียนเสียหน่อยขอบคุณนะคะมีแค่คุณที่เข้าใจฉันภูสิตาพูดในขณะที่เธอเองก็กอดเขากลับด้วยความรู้สึกขอบคุณในขณะนั้นเองทั้งคู่ก็เริ่มกลายกอดลงภูสิตาปาดน้ำตาที่แก้มทั้งสองข้างดวงตาเธอเริ่มหายแดงแต่ก็เกิดอาการคัดจมูกเล็กน้อยจากการร้องไห้ดีขึ้นไหมครับอาทิตย์ตะแคงหน้าลงถามหญิงสาวด้วยน้ำเสียงที่ดูห่วงใยดีขึ้นมากแล้วค่ะขอบคุณคุณมากนะคะเธอยิ้มออกมาเล็กน้อยเพื่อให้ชายหนุ่มมั่นใจว่าดีขึ้นแล้วจริงๆโอเคครับผมก็หายห่วงแล้วงั้นคุณขับรถดีๆนะเขาบอกลาภูสิตาพร้อมกับเปิดประตูเดินลงมาจากรถทันทีส่วนภูสิตาเมื่ออาทิตย์ลงไปจากรถเธอก็ขับรถกลับบ้านทันทีเพื่อรอคุยกับบัวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่รถติดอยู่นั้นเธอกลับกังวลใจเหลือเกินว่าคำตอบของเธอผู้นั้นจะเป็นอย่างไรเวลาผ่านไป40 นาทีภูสิตากลับถึงบ้านด้วยร่างกายที่อ่อนเพลียเธอเดินตรงเข้าไปในห้องทำงานเพื่อเปลี่ยนชุดให้อยู่ในชุดลำลองพร้อมทั้งปล่อยผมให้อยู่ในทรงสบายๆลบเครื่องแต่งหน้าบนหน้าออกหลังจากนั้นเธอได้เดินลงมาในห้องครัวถึงแม้ภูสิตาจะเหนื่อยล้าจากการประชุมมากแค่ไหนแต่เธอก็ไม่ลืมที่จะเตรียมกับข้าวไว้ให้ลูกสาวคนโปรดเธอทำตามคำแนะนำบัวทุกอย่างจนเด็กน้อยเริ่มดีขึ้นพูดเยอะขึ้นอย่างที่บัวบอกจริงๆในขณะที่ทำอาหารอยู่นั้นเธอกลับยิ้มและมีความสุขที่ได้กลิ่นอาหารซึ่งทำขึ้นมาถึงแม้จะเหนื่อยล้ามาจากไหนแต่เธอก็อาการดีขึ้นในระดับหนึ่งเมื่อกลับถึงบ้านเมื่อภูสิตาทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ใกล้เวลาที่จ่าจะต้องถึงบ้านหญิงสาวออกมาจัดจานข้างนอกเพื่อรอทั้งสองกลับมาเวลาผ่านไปพักหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงทั้งคู่ก็กลับมาภูสิตาออกไปเปิดประตูหน้าบ้านด้วยชุดลำลองรองเท้าแตะสวมใส่สบายเมื่อเธอไปถึงประตูก็เจอบัวที่อยู่ในชุดนักศึกษาพร้อมกับจ่าในชุดนักเรียนประถมที่ยืนจับมือพี่สาวใจดีอยู่เด็กน้อยเผยรอยยิ้มดีใจออกมาที่เห็นคุณแม่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณแม่ทำอะไรในบ้านคะกลิ่นหอมเชียวเข้าไปดูเองสิจ๊ะภูสิตาตอบกลับในขณะที่กำลังเปิดประตูรั้วให้ทั้งสองเข้ามาทันใดนั้นเธอก็หันไปมองอีกคน
แต่เธอผู้นั้นกลับไม่มองหน้าเธอเลย อีกทั้งยังหันหน้าหนีหลบไปทางอื่น ส่วนเด็กน้อยก็เดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปในบ้านก่อนด้วยความตื่นเต้นปล่อยให้บัวกับภูสิตายืนชะงักกันอยู่อย่างนั้นความเงียบเกิดขึ้นครู่หนึ่งจนภูสิตาได้เริ่มพูดบางอย่างขึ้นเข้าไปทานข้าวกันก่อนสิเสร็จแล้วมีเรื่องจะคุยด้วยภูสิตาพูดจบก็เดินหันหลังเข้าไปในบ้านทันทีด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งจนบัวเดาทางไม่ออกว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่มันทำให้บัวนึกถึงวันแรกที่เจอกันวันที่พาจ๋ามาส่งที่บ้านเป็นครั้งแรกตอนนั้นภาพที่ภูสิตาดุว่าจ๋ามาบ้านช้าก็ลอยเข้ามาในหัวทำให้เธอรู้สึกกลัวๆเล็กน้อยแต่ถึงอย่างไรก็ยังคงเดินตามภูสิตาเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวังในขณะที่ทั้งสามอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะอาหารแขกผู้มาเยี่ยมเยือนนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งข้างๆกับเด็กน้อยถือลุกขึ้นตักข้าวให้ทั้งสองคนด้วยท่าทางเก๊ๆกังๆเพราะภูสิตาจ้องมองด้วยสายตาเย็นชาอยู่ตลอดเวลาทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเด็กน้อยที่กำลังนั่งมองอยู่เธอสังเกตเห็นจึงได้ถามขึ้นด้วยความห่วงใยพี่บัวเป็นอะไรหรือเปล่าคะเปล่าจ้ะบัวสะดุ้งเมื่อเด็กน้อยถามขึ้นก่อนจะรีบตักข้าวลงจานให้เสร็จไปเสียทีในขณะที่กำลังทานอาหารกันอยู่นั้นความเงียบได้เกิดขึ้นอีกครั้งบัวไม่ได้ร่าเริงและหยอกเล่นกับจ๋าเหมือนแต่ก่อนครั้งนี้เธอกลับนั่งทานข้าวด้วยความเงียบที่ปะปนไปด้วยความรู้สึกอึดอัดอีกทั้งยังกลัวนิดๆเธอตักข้าวเข้าปากเคี้ยวอย่างช้าๆภูชิตาเห็นท่าทางเก้ๆกังๆเช่นนั้นจึงถามขึ้นไม่อร่อยเหรอคะอร่อยสิคะด้วยความตกใจบัวตอบกลับในขณะที่เพิ่งจะกลืนอาหารลงคอพอดีทำให้เกือบสำลักเธอจึงรีบดื่มน้ำตามทันทีก็เห็นกินเหมือนไม่ค่อยอร่อยภูสิตาถามน้ำเสียงเรียบนิ่งก่อนที่จะทานข้าวต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เหมือนจะมีบัวคนเดียวที่รู้สึกอึดอัดบัวได้ยินอย่างนั้นเธอจึงตอบทันทีว่าคือก่อนหน้านี้หนูทานขนมมานิดนึงด้วยค่ะก็เลยยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่บัวรีบตอบในขณะที่ภูสิตาเพียงแค่พยัก2 ครั้งเพื่อตอบรับก่อนจะก้มหน้าทานข้าวต่อไปแต่ฝีมือคุณอร่อยกว่าร้านอาหารที่หนูเคยไปทานมาอีกนะคะหญิงสาวพูดชมคุณทำด้วยใจจริงเธอใช้ความปากหวานเข้าแลกภูสิตาได้ยินเช่นนั้นเธอเงยหน้าขึ้นมองด้วยสีหน้านิ่งเฉยอ้าวไหนก่อนจะมาพี่บัวบอกยังไม่ได้กินอะไรมาไงคะจู่ๆจ๊ะก็ถามขึ้นกลางโต๊ะอาหารด้วยความไร้เดียงของเด็กน้อยทำให้ภูสิตาเงยหน้าขึ้นมองบัวอีกครั้งด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคำถามบัวหันมองทั้งคู่สลับไปกันมาด้วยสายตาล็อกแรกก่อนจะตอบคำถามไปคือก่อนหน้านี้อีกทีนึงนะจ๊ะสิ้นสุดคำตอบของบัวทุกคนก็ก้มหน้าทานอาหารกันต่อไปจ๋าทานเสร็จแล้วขึ้นไปอาบน้ำทำการบ้านให้เสร็จนะลูกเมื่อทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วภูสิตาก็ให้ลูกสาวขึ้นไปอาบน้ำทำการบ้านเครื่องมนต์เพื่อเธอจะได้คุยธุระกับบัวเสียทีค่ะคุณแม่ไปกันค่ะพี่บัวเด็กน้อยรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกเธอจูงมือบัวเพื่อขึ้นไปข้างบนแต่ภูสิตากลับล้างเอาไว้เดี๋ยวพี่บัวเขาจะอยู่ช่วยแม่เก็บจานก่อนนะเด็กน้อยเริ่มทำหน้าบึ้งตึงเมื่อคุณแม่ขัดใจแป๊บเดียวเองค่ะคนเก่งไม่งอแงนะคะน้องจ๊ะจ๋าเป็นคนเก่งของพี่บัวนี่นาเมื่อเห็นจ๊ะจ๋ากำลังงอแงบัวจึงก้มลงโน้มน้าวเจ้าตัวเล็กพร้อมกับหยิกแก้มเธอเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยวก็ได้ค่ะเด็กน้อยตอบกลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเธอว่านอนสอนง่ายทันทีเมื่อบัวพูดเช่นนั้นเมื่อจ๊ะจ๋าขึ้นไปข้างบนแล้วภูสิตาและบัวก็ช่วยกันเก็บจานเข้าไปในตัวทันทีเดี๋ยวหนูล้างจานให้นะคะบัวพูดขึ้นกลบเกลื่อนความเงียบในขณะที่เอาจานทั้งหมดที่ทานเสร็จมาวางไว้ตรงอ่างล้างจานไม่ต้องเดี๋ยวฉันล้างเองภูสิตาตอบกลับหน้านิ่งพลางเดินเข้าไปที่อ่างทันทีในขณะนั้นเองบัวก็เดินถอยออกมาตรงโต๊ะทำกับข้าวซึ่งอยู่หลังภูสิตาเพียงนิดหนึ่งเธอยืนมองภูสิตาล้างจานพลางก้มลงมองเท้าตัวเองขณะที่กำลังครุ่นคิดบางอย่างอยู่เธอรู้เรื่องนั้นหรือเปล่าคะบัวเงยหน้าตกใจเมื่อจู่ๆภูสิตาก็ถามขึ้นหลังจากที่เงียบกันมาพักใหญ่ก็เรื่องที่คุณนิพาช่วยให้เธอได้ขายของที่หน้าสะพานน่ะภูสิตาถามในขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปที่จาน
รู้ค่ะ เมื่อภูสิตาได้ยินคำตอบเช่นนั้น ในขณะที่กำลังล้างจานเธอถึงกับหยุดชะงักไปทันที แล้วเธอไม่คิดจะบอกฉันเลยเหรอ ภูสิตาหันมาถาม ทั้งที่มือเธอยังคงเปื้อนฟองสไลด์อยู่ หนูก็เพิ่งรู้เมื่อวานเองค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกคุณก่อน ไม่เป็นไรหรอก เธอก็เพิ่งรู้นี่นะ ภูสิตาตอบกลับก่อนจะหันไปล้างจานต่อ แต่หนูดีใจนะคะ ที่ได้ขายของหน้าสภา เพราะจะดอกบัวพูดยังไม่ทันจบประโยค ก็ต้องชะงักเมื่อภูสิตาพูดแทรกขึ้นมาก่อน ดีใจด้วยนะ ที่ฝันเธอเป็นจริงสักที จริงๆ เธอไม่จำเป็นต้องบอกฉันก็ได้นี่ ฉันเองก็ลืม ภูสิตาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงประชดประชัน จริงๆ แล้วเธอแค่นอยตัวเอง ที่ตอนนั้นเธอไม่สามารถช่วยบัวได้ แต่คนที่ช่วยได้กลับเป็นคนที่เธอไม่ชอบที่หน้าเอาซะเลย จะไม่บอกได้ไงล่ะคะ ยังไงหนูก็ต้องบอกคุณอยู่แล้ว แค่มันกระทันหันไปก็เท่านั้นเอง ทันใดนั้นเอง เมื่อภูสิตาล้างจานเสร็จ เธอก็หันมาคุยกับบัวแบบเผชิญหน้าในเวลาต่อมา ขอโทษนะ ที่ฉันทำตัวแบบ แค่รู้สึกไม่ดีที่ตอนนั้นฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย ภูสิตาตอบด้วยน้ำเสียงปนเศร้า แต่ลึกๆ เธอก็โล่งใจที่บัวไม่ได้มองข้างความรู้สึกของเธอ ไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่าใครเป็นคนช่วย แค่หนูได้ขายของที่ตรงนั้น ก็ดีใจมากแล้ว บัวตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่จริงใจทำไมเธอถึงอยากขายของหน้าสภาล่ะ เหมือนเธอจะเคยบอกแล้วหรือเปล่า ตอนนั้นหนูอยากขายเพราะเห็นว่าทำเลดีมากค่ะ มีโอกาสได้ลูกค้าได้กำไรเยอะกว่าไปเวียนขายตามตลาด แต่ตอนนี้ที่ดีใจที่สุดคือ บัวตอบกลับในขณะเดียวกันเธอก็เว้นช่วงไว้คืออาจจะได้เจอคุณบ่อยขึ้น หญิงสาวพูดต่อด้วยรอยยิ้มเชิงเขินอายในขณะที่มองหน้าของอีกคนภูสิตาอึ้งกับคำตอบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มรู้ทัน เธอจะได้รอไปรับจะพร้อมฉันนะสิฮะบัวอ้าปากค้างเมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นภูสิตาพูดจบก็เดินออกมาจากห้องครัวทันทีก่อนจะเผยรอยยิ้มอันน่าพอใจอยู่ภายหลังเพียงลำพังเมื่อทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้บัวก็อยู่รอจนจะทำการบ้านเสร็จก่อนที่จะกลับหอพักไปอย่างไม่มีอะไรคาใจ ในวันเดียวกันนั้นทางด้านนิพาหลังจากที่เธอทะเลาะกับภูสิตาที่สภาเธอก็กลับบ้านไปอย่างผู้ชนะ เมื่อหญิงสาวกลับถึงบ้านเธอก็ได้โทรหาสามีเพื่ออวดความสำเร็จของตัวเองขณะที่นิพากำลังกดเบอร์โทรหาอาทิตย์นั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปยังห้องทำงานพร้อมกับนั่งลงตรงโซฟาตัวโปรดฮัลโหลที่รักผมกำลังจะโทรหาคุณอยู่พอดีนิพาโลไม่นานปลายสายก็รับทันทีวันนี้เป็นไงบ้างคะจะเป็นไงล่ะครับผมตื่นเต้นแทบแย่ไม่รู้จะยืนฝั่งไหนดีแต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่ายังไงผมก็เลือกคุณปลายสายตอบกลับเสียงหวานแหมเข้าใจสิคะแต่วันนี้ฉันสะใจมากกว่า สะใจช่วงไหนล่ะครับตอนกำลังประชุมหรือตอนประชุมเสร็จค่ะยิ่งเห็นยะนั่นทำหน้าตอบอะไรไม่ถูกนะยิ่งสะใจทำเป็นเก่งนิพาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหยาะเย้ย แค่เห็นคุณมีความสุขน่ะผมก็มีความสุขไปด้วยละวันนี้ผมเข้าไปหาได้ไหมชายหนุ่มทำเสียงออดอ้อนหญิงสาวผู้เป็นภรรยาอย่าพึ่งเลยค่ะเพิ่งประชุมกันเสร็จด้วยฉันกลัวนักข่าวจะสังเกตงั้นไม่เป็นไรครับผมค่อยเข้าไปวันอื่นปลายสายตอบกลับด้วยน้ำเสียงแผ่วลงแฝงไปด้วยความน้อยใจเล็กน้อยโถที่รักยังงอนสิคะอดทนหน่อยนะจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จถึงวันนั้นเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะหญิงสาวพูดเอาใจสามีก็ได้ครับผมจะรอวันนั้นทันใดนั้นเองอยู่ๆนิพาก็นึกอะไรออกขึ้นมากระทันหันคุณลืมอีกเรื่องนึงไปเลยเรื่องอะไรครับบัวยอมทำงานให้เราแล้วนะคะ
นิพาพูดพร้อมกับหยิบขนมที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหน้าโซฟามาเคี้ยวเล่นจริงเหรอครับทำไมครั้งนี้ยอมง่ายจังพ่ออาการหนักขึ้นค่ะคงร้อนเงินอยู่เลยยอมนั่นสิผมว่าเด็กนั่นมันคงเล่นตัวเผื่อจะเรียกค่าตัวแพงๆมากกว่าไม่มีใครหรอกที่เห็นแล้วจะไม่ตาโต แล้วเรื่องที่สีตาเลือกกับวินล่ะคุณให้เด็กนั่นไปหามาหรือยังอาทิตย์ถามขึ้นฉันบอกไปแล้วค่ะให้เป็นงานแรกเลยลืมเรื่องนี้ไปเลยเดี๋ยวฉันจะไปทวงงานสักหน่อยนิพาพูดพร้อมกับลุกขึ้นจากโซฟาพลางปัดเศษขนมที่เปื้อนมือคุณจะไปเองเหรอครับให้คนของผมไปดีกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไปเองเผื่อจะได้ถามอะไรเพิ่มเติมด้วยนิพาตอบกลับในขณะเดียวกันเธอก็เดินไปหยิบกุญแจรถที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานก่อนจะเดินลงไปที่รถทันทีโอเคครับงั้นคุณก็ระวังมีคนจำได้ด้วยนะค่ะนิพาตอบรับความเป็นห่วงใยของสามีก่อนจะวางสายไปทันใดนั้นเองเธอก็ขับรถตรงไปหอพักของบัวทันทีมายังด้านของบัวในค่ำวันนั้นหลังจากที่เธอเคลียร์ปัญหากับภูสิตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเธอกลับถึงหอพักก็เห็นมาแต่ไกลว่ามีรถคันหนึ่งดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนซึ่งจอดอยู่ถัดจากหอไม่ไกลมากนักแต่หญิงสาวก็ไม่ได้คิดอะไรก่อนจะเดินตรงเข้าไปทันใดนั้นเองเมื่อบัวเดินถึงประตูทางเข้าคนที่อยู่ในรถคันดังกล่าวก็ลงมาจากรถด้วยใบหน้าที่สวมม่าปิดหมากมัดรวบผมปล่อยหางม้าลงมาประมาณประบาใส่หมวกแก๊ปจนเห็นแค่ดวงตากับจมูกเท่านั้นบัวเห็นเช่นนั้นเธอสะดุ้งด้วยความตกใจเมื่อเห็นท่าทางเร่งรีบของหญิงสาวดังกล่าวเดินเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็วเธอถอยหลังไป3 ก้าวก่อนจะถามขึ้นคุณเป็นใครคะ